วันนี้คุณพ่อของผมนะครับมีภารกิจตัดหญ้าทำความสะอาดสวนและตัดตอนกิ่งไม้สวนมะกรูดนะครับเนื้อที่ก็ประมาณ2งานกว่าๆก็เลยอาสาเอาเลื่อยชักไร้สายพัมกินตัวนี้ให้พ่อลองใช้ดูนะครับหลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมต้องใช้เลื่อยชักไร้สายทำไมไม่ใช้เลื่อยโซ่ก็ผมมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเลื่อยชักไร้สายตัวนี้เนี่ยใส่กับแบตเตอรี่20โวลต์5แอมป์แบต1ก้อนตัดได้กี่ต้นและทั้งสวนเนี่ยชาร์จแบตเตอรี่ไปกี่รอบติดตามตอนต่อไปนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้เลยนะครับสวัสดีครับผม